จะให้ทุกคนดูนะฮะนี่โอ้โหนี่คือนกอะไรคนครับเราเจอนกครับทุกคนนี่ครับนี่ตกแล้วครับทุกคนตกแล้วพริกมาม่านะฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็อยู่กับผมช่อง X2 นะครับทุกคนนี่เดี๋ยวค่ำคืนนี้นะครับเราก็จะไปตามหาแมลงนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปล่าสัตว์นะทุกคนถ้าอยากรู้ว่าเป็นสัตว์อะไรนะครับก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมถ้างั้นเราก็ไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยนี่นะครับทุกคนอุปกรณ์ของผมก็จะเป็นอันนี้นะครับเป็นไฟฉายนะเดี๋ยวผมก็จะมีรุ่นพี่ผมไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองไปหาพี่ผมเลยนะครับทุกคนบายเอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณแมวนะครับพี่แมวของเรานะครับทุกคนพี่แมวของเรากำลังจะพาเราไปไหนครับกำลังไปส่งนกครับไปส่องนกนะครับทุกคนเดี๋ยวก็มีอุปกรณ์อะไรบ้างครับก็มีหนังสติ๊กนะครับแล้วก็ไออุปกรณ์กระสุนคือดินปั้นนะครับดินปั้นนะครับทุกคนนี่เย้เท่นี่ครับหนังสติ๊กดูกันว่าเป็นดินปั้นสีนะครับนี่เป็นวงกลมครับไม่ใช่วงรีนะฮะเดี๋ยวเราก็จะตามพี่แมวของเราไปนะครับทุกคนไปเลยนำคนไปนะครับนะครับคุณแมวครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับผมตอนนี้อยู่ที่บ้านหนองเต็งนะครับน้องเต็งนะครับน้องเต็งนะครับทุกคนพ่อแม่พี่น้องแม่สาวก็รู้จักกันดีนะครับเดี๋ยวเราก็ไปหาดูนะครับว่านกนี่คือเป็นนกอะไรบ้างนะครับก็มารอลุ้นกันว่านะครับพี่แมวของเรานั้นจะได้มาหรือเปล่านะครับทุกคนนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นทุ่งนาทุกคนนี่ข้างหลังผมนี้ครับก็จะเป็นทุ่งนาเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับนัดเดียวอ่ะเดี๋ยว2 ตัวหรือเปล่านี่นะครับทุกคนนี่โอ้โหนี่คือนกอะไรครับนกเขาครับนกเขานะฮะนกเขานะเขาใหญ่เต็มหน้าอกครับเต็มหน้าอกนะครับโอ้โหมือแม่นของเรานะฮะนี่ทุกคนนี่ครับนี่นะฮะโอ้โหเล่นแต่หน้าอกนะฮะเน้นหน้าอกกับหัวครับเราเน้นหน้าอกและเน้นหัวนะครับทุกคนเราเน้นนัดเดียวครับนัดเดียวมีข้อผิดพลาดทางเทคนิคนี่ครับพี่แมวของเราหน้าตานี้หล่อใช้ได้ครับนี่ครับทุกคนเอาใส่นะฮะนี่แค่เดี๋ยวเราก็ลองไปหาดูนะครับนี่ก็เป็นของชีวิตของคนบ้านๆนะครับทุกคนบ้านนอกนะครับนี่อันนี้เป็นต้นอะไรครับมันลิ้นไม้นะทุกคนถ้าภาษาบ้านผมว่ามันเลงกาครับนี่เขาจะเรียกว่าทดสอบความแม่นยำนะทุกคนว่าเราจะมีความแม่นยำพอไหมนะครับนี่เดินทางต่อครับผมแล้วได้แล้วเรียบร้อยเลยสังหารเลยครับพี่ได้แล้วครับทุกคนครับนี่เราอยู่ในนานะฮะทุกคนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวแล้วเมื่อไหร่ครับในใจคุณจะมีผมวิ่งเชียบนี่นะครับทุกคนเราเจอกบครับแล้วคุณกบว่าไงสบายดีไหมโอ้ยเขาไม่ตอบเราเลยครับทุกคนไม่ตอบหน่อยเหรอ
งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะฮะทุกคนครับเราเจออะไรครับนี่คือสเน็กงูอะไรครับดูไปแล้วจังหวะนี้นะลงแล้วครับทุกคนลงแล้วครับลงแล้วนี่ได้แล้วครับ1ตัวอยู่สูงมากเลยครับทุกคนแล้วก็เสื้ออะไรครับเอานะครับทุกคนผมก็ได้เจอนกตัวเล็กๆนะครับทุกคนอยู่นู่นนะครับนู่นนะฮะเดี๋ยวเรานี่นะทุกคนเห็นไหมครับแต่เราจะไม่ทำร้ายมันนะทุกคนเราจะเอาแต่ตัวใหญ่นะครับแล้วก็เดินทางกันต่อเลยนะครับทุกคนนี่นะทุกคนเราเจออีกตัวหนึ่งแล้วนะฮะนกกวักนะครับทุกคนนี่นะทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะฮะนี่นะทุกคนเห็นไหมผมมองว่าทุกคนจะเห็นนะฮะนี่นะฮะทุกคนเอาวันทุกที่หล่นลงมาแล้วครับโอ้โหทุกคนสุดยอดไหมครับตรงนั้นทุ่มเทมากเลยทุกคนเจอไหมอันนี้ดินี่ครับทุกคนเป็นไงครับนี่นกกวักนะครับอร่อยครับทุกคนเอาไปยังนกแก่แล้วครับไม่ใช่นกกลุ่มนกแก่นะครับไม่ใช่นกวัยรุ่นนี่คือนะครับนกที่เราตามหาแล้วต้องใหญ่นะครับ แต่ถ้าเล็กนี้เราไม่เอานะครับทุกคนนั่นเราก็ใส่กระเป๋าครับเอานะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาเยอะพอสมควรแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปถอนขนมันนะครับนี่เพื่อเราจะเอามาย่างอย่างอร่อยนะครับแล้วก็จะไปถอนขนนกกันเลยนะครับทุกคนเอานะครับทุกคนนี่นะครับเราก็ได้มาแล้วนะครับทุกคนนี่เราก็ถอนมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปย่างนะครับทุกคนเพื่อจะเอาขนมันออกนะครับแล้วเราก็ค่อยมาผ่าอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนเพื่อที่จะเอาเครื่องในของมันออกนะครับไปทำมันเลยครับทุกคนก็จะเอามาทำเป็นแบบนี้นะครับนี่เนื้อย่างของเราครับทุกคนอันนี้ของพิธีของบ้านเรานะครับชิมา โอ้ดูสิครับหน้าอกเหลืองอลามแล้วครับคนดกเลยเหมาะขนาดโอเคตอนนี้เป็นเวลากี่ทุ่มแล้วครับ วันนี้เหรอครับ พี่แมวครับกี่ทุ่มแล้วครับ เอาเราไม่นับทุ่มมันแล้วมั้งเที่ยงกว่าแล้วเนี่ยขณะนี้เที่ยงคืนแล้วครับทุกคน เที่ยงกว่าแล้วจะได้ตี 1แล้วครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนกที่เราได้นะครับทุกคนอันนี้2ตัวนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะนี่ตรงนี้อีก2ตัวนี่1ตัวโอ้โหนี่คือตัวใหญ่ครับทุกคนแล้วก็นี่ครับนี่แล้วก็ได้ปลาครับทุกคนสรุปแล้วเราได้ทั้งหมด4ตัวนะครับมี4ตัวนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวเราก็ย่างต่อเลยครับผ่านขั้นตอนนี้แล้วนะครับนี่นะครับเราก็จะมาขั้นตอนตรงนี้นะฮะเป็นอะไรครับร้อนครับร้อนมากเลยใช่ไหมเดี๋ยวดูของมันนะฮะทุกคนอร่อย
นี่ครับเย็ดเคมากนี่ครับทุกคน โอ้โห กิ่งแล้ว ไม่ไหวเลย ครับ อาการตอนนี้คือหิวข้าวมากครับ นี่ครับทุกคน เดี๋ยวเราก็รอขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนผมก็ได้ย่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการผ่าตัดน้ำทุกคนคุณเอามาส่องไฟให้ผมร้อนอะไรทุกคนนี่จริงเขาเปลือกเข้าไปนะทุกผม ต้องเตรียมการข้างให้เนอะ เดี๋ยวผมก็จะผสมเรียบร้อยแล้วผมจะไปย่างให้ทุกคนดูนะครับ นี่นะครับทุกคนก็จะเป็นยังอร่อยอ่ะครับทุกคนนี่คือเป็น มาม่า ที่ของมาม่ายำรสอะไรนะรสอะไร รสผัดขี้เมาร สผัดขี้เมานะฮะทุกคนรับรองเลยครับว่าอร่อยแน่นอนฮะ แล้วมาดูตัวที่มันกำลังจะสุกนี่ครับแดงอลามเนี่ย ในอลาม แล้วมันก็จะไหม้ นี่ครับทุกคนดูครับควัน มันมาอยู่ได้อย่างไร นี่นะครับก็จะเป็นสภาพแบบนี้เลยนะครับ ขณะนี้ท่านกำลังวนกลับมาที่ ขณะนี้เราก็อะไรวะอะไรตก ก็จะเป็นสภาพนี้นะครับทุกคนเราต้องแหกใช่ไหมครับ ดูนะครับของผมจะเป็นเนื้อแบบนี้นะทำไมสีมันต่างกันครับ คุณดูสิครับผมมันสีดำ ของมันดำของคุณดำนะครับ ผมไหม้มาแล้วครับ เนื้อจังหวะนี้ ตัวมันจะไม่สุกครับเราก็เลยเอาให้มันเต็มที่ไปเลยครับ กินดิบมีพยาธิครับ ถ้ากินไม่มากอ่ะ ถ้ากินไม่มากนะพยาธิจะแย่งกันครับกินไม่มากนะพยาธิจะแย่งกันกินน้อยมันไม่ได้ เรากินให้มากนะครับ นี่ ร่วงว่า นี่นะครับทุกคนผมก็ย่างเสร็จแล้วครับนี่ครับทุกคนเย็ดเท่บอกเลยนะครับว่าอร่อยอย่างแน่ใจนะครับน้ำจิ้มของเราก็พริกมาม่านะฮะอร่อยครับอร่อยไหมครับเอาคุณไม่ตอบผมอ่ะ แม่ไม่อยากบอกใครครับแต่ถ้าคุณอยากกินต้องมาลองอย่างเราแล้วคุณจะรู้ว่านรกมันมีลิงคุณจะรู้ว่านรกมันมีลิงเพราะว่าในที่เรามาทำกันเนี่ยมันไม่ใช่ที่ของเรา เอาวางแบบนั้น อย่างนี้แหละดีแล้วเดี๋ยววิ่งไม่ทัน
เดี๋ยวเจ้าของมาคือเราจะวิ่งไม่ทันครับหยิบให้นี่ฮะเกี่ยวกับกินมากๆนะ งั้นนกก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยอร่อยครับทุกคนนะอืมอร่อยจริงจังครับจิ้มนี่ถ้าใครอยากมากับเราก็มาได้นะครับทุกคน ทุกวันอะไรครับ วันเสาร์ ทุกวันเสาร์นะครับทุกคนนี่ฮะขออนุญาตใช้มือแล้วกัน อร่อยมากครับมาร่วมสนุกกับรายการเราก็ได้ไงใช่ไหมเนี่ย นี่นะครับ ถั่ว บอก ถั่วฝักชีถั่วฝักยาว เราปลูกไว้เนี่ย นี่ก็เป็นส่วนของผมเองนะฮะทุกคน ปลูกไว้ อร่อยน่าใจนะครับ อร่อยมากครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน นี่เราสองคนนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าวันเสาร์หน้าเราจะทำอะไรนะครับทุกคน นี่นกนะครับทุกคน อร่อยนะครับ อยู่กับคุณ แมว คุณแมวนะฮะนี่คุณแมวเนื้อนกก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ